ฝันว่าเดินทางไปกลางทะเลทรายหรือในที่กันดารทำนายได้ว่าญาติสนิทมิตรสหายของท่านจะนำความเดือดร้อนมาให้ไม่ว่าจะคนใกล้หรือไกลก็ตามให้พึงระวังไว้ด้วยเช่นเงินทองของมีค่าไม่ควรจะให้คนอื่นหยิบยืมเพราะจะได้คืนมายากหรือไม่ก็ไม่ได้คืนเลยค่ะแต่ถ้าฝันว่าเดินทางไปต่างประเทศทำนายได้ว่าท่านจะหมดเคราะห์และจะได้ทุกขลาภในขณะเดียวกันแต่ลาภจะมากกว่าทุกข์หรือฝันว่าเดินทางเข้าไปในป่าช้าหรือสุสานบริเวณวัดท่านจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขถ้าค้าขายลงทุนไปก็จะมีผลกำไรกลับคืนมาอย่างคุ้มค่าค่ะดวงความรักท่านที่ยังโสดอย่าหน้าบานช่วงนี้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจมีคนมารุมล้อมเอาใจอย่างไม่ขาดสายท่านที่มีคู่แล้วความรักของท่านค่อนข้างจะห่างเหินไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ค่ะดวงการงานการเงินท่านอาจจะต้องอดทนกับงานสักนิดและอีกไม่นานโอกาสของท่านน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ค่ะผลลัพธ์จะได้ดีเกินคาดจะมีโชคมีลาภจะได้รับเงินหรือส่วนแบ่งจากการงานค่ะเลขเด็ดเลขมงคล16 19 66 169 069 166ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ